สวัสดีครับผมก็ได้เห็นข่าวที่นักแบดชายชาวจีนอายุเพียงแค่17ปีเท่านั้นเองนะฮะเสียชีวิตในขณะที่แข่งขันแบดมินตันอยู่วันนี้ผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาวิเคราะห์แล้วก็เล่าให้ฟังนะครับว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้เขาเสียชีวิตทำไมมันถึงเกิดขึ้นได้เรามีวิธีในการป้องกันเรื่องพวกนี้อย่างไรได้บ้างนะครับก็พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับกรณีนี้เนี่ยก็เป็นที่น่าเสียใจเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับชาวจีนทุกท่านนะครับที่ได้ดูน้องเขาแข่งอยู่นะครับถ้าเกิดว่าคนไหนที่ได้เห็นคลิปเนี่ยจะเห็นว่าน้องเขาจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่เขานิ่งไปนะครับนิ่งสักพักแล้วก็ล้มลงไปเลยหน้าคว่ำลงกับพื้นจากนั้นมีการกระตุกที่ขาอยู่ 2-3 ครั้งนะครับแล้วก็ที่แขนอีกเล็กน้อยแล้วก็แน่นิ่งไปผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยเหมือนจะโงหัวขึ้นมาได้อีกแป๊บหนึ่งแล้วก็ล้มลงไปแน่นิ่งเหมือนเดิมนะครับคราวนี้ไม่ขยับขยื่นอีกเลยนะฮะเวลาผ่านไปสักพักเนี่ยยังไม่มีใครที่เข้ามาช่วยเหลือในตอนนั้นไม่ทราบว่าเขาอาจจะยังอึ้งอยู่กับเหตุการณ์คิดว่าน้องเขาเป็นลมธรรมดาหรืออะไรกันแน่นะครับแต่สักพักก็มีคนเข้ามาถึงตัวทีนี้พอคนเข้ามาถึงตัวเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นว่ามีการประเมินหรือช่วยเหลือแต่อย่างใดนะครับไม่ได้มีการปั๊มหัวใจไม่ได้มีการดูซิว่ามีปัญหาอะไรไหมแล้วที่สำคัญก็คือว่าไม่ได้มีเครื่องกระตุกหัวใจหรือเครื่อง AED Automated External Defibrillator นะครับเราไม่ได้เห็นเครื่องนั้นผ่านไปอีกสักพักหนึ่งก็มีคนเอาเปลมาหามน้องเขาออกไปทั้งที่ไม่ได้มีการช่วยปั๊มหัวใจหรือ CPR อะไรแต่อย่างใดในช่วงเวลานั้นนะครับแล้วสุดท้ายไปถึงที่โรงพยาบาลก็เสียชีวิตแล้วนะครับเหตุการณ์เนี้ยเรามาวิเคราะห์ก่อนว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับประการแรกเวลาที่เราเห็นขากระตุกเนี่ยหลายๆคนก็คงสงสัยว่านี่มันเป็นอาการชักหรือเปล่านะครับอาการชักเนี่ยเราก็คิดได้นะเพราะว่ามันจะต้องเป็นปัญหาที่สมองว่ามันมีการนำกระแสไฟฟ้าในสมองที่มันผิดปกติไปทำให้เกิดการชักกระตุกนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องมาคิดว่าการชักกระตุกเนี่ยที่เกิดจากสาเหตุในสมองนะครับมันมีอยู่2 อย่างนะครับอย่างแรกคือถ้าเป็นโรคลมชักแล้วชักไม่ยอมหยุดเลยนะครับอันนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับเราจะเรียกว่า status epilepticus แต่ว่ากรณีของน้องเขาไม่ใช่มันไม่ได้ชักตลอดเวลาถูกไหมครับมันชักอยู่ 2-3 ทีแล้วก็หยุดไปเลยดังนั้นในกรณีที่เกิดการชักแบบไม่หยุดเนี่ยไม่น่าจะใช่ละนะครับกรณีที่2ที่อาจจะเป็นไปได้ที่ทำให้เสียชีวิตก็คือมีเลือดออกในสมองจากการที่มีเส้นเลือดสักที่หนึ่งในสมองเนี่ยมันแตกนะครับแต่ในกรณีนั้นเนี่ยจะต้องมีการปวดหัวอย่างรุนแรงมากๆเลยนะครับจะปวดหัวรุนแรงมากแล้วก็อาจจะชักได้นะฮะโดยทั่วไปคนที่มีอาการแบบนี้เนี่ยคือเส้นเลือดในสมองมันแตกเนี่ยแล้วชักนะครับทนไม่ไหวแล้วครับอาจจะร้องโอยออกมาเลยหรือว่ากุมหัวเลยนะครับปวดขนาดนั้นเลยนะครับมันเหมือนมีคนเอาไม้มาตีในหัวหรือว่ามีฟ้าผ่าลงมาบนหัวมันรุนแรงขนาดนั้นเลยนะครับแล้วบางคนจะมีอาการอ้วกด้วยซ้ำไปนะหรือบางคนไม่มีอ้วกแต่ก็มีชักทันทีนะครับแล้วชักพวกนี้เนี่ยคือชักแล้วมันไม่หยุดด้วยนะชักแล้วก็จะเกร็งไม่หยุดไม่เหมือนกรณีน้องเขานะครับดังนั้นของน้องเขาเนี่ยผมไม่ได้คิดว่าปัญหาของน้องเนี่ยอยู่ที่สมองที่ทำให้เขาเสียชีวิตนะฮะแล้วอาการที่แบบมีการกระตุกที่ขา 2-3 ครั้งนั้นมันเกิดจากอะไรได้นะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ครับมันมีภาวะที่เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอเนี่ยนะฮะมันจะสามารถทำให้มีอาการแบบนั้นได้ด้วยเหตุผลเพราะว่าพอเลือดไปเลี้ยงไม่พอเนี่ยจะมีการรวนของกระแสไฟฟ้าในสมองในช่วงเวลานั้นทำให้เกิดอาการต่างๆออกมาอย่างที่เราได้เห็นนะฮะทีนี้อะไรที่ทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอล่ะส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นที่โรคที่หัวใจครับนะฮะอาจจะเป็นการเต้นผิดปกติของหัวใจหรือที่เราเจอบ่อยๆก็คือ ventricular fibrillation หรือ ventricular tachycardia สักอย่างนะครับคือหัวใจของเราเนี่ยมันจะมีห้องบนและก็ห้องล่างเราจะเรียกว่า ventricle ซึ่งมันมีหน้าที่ในการบีบเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายถ้าเกิดว่ามันบีบตัวไม่สม่ำเสมอนะครับคือปกติมันควรจะบีบเป็นจังหวะอย่างนี้ครับแต่ถ้าเกิดอยู่ๆมันบีบอย่างเงี้ยบีบไม่เป็นจังหวะมันมั่วๆอย่างเงี้ยเลือดมันก็จะออกไปไม่ได้นะครับพอออกไปไม่ได้เลือดไม่เลี้ยงสมองก็มีอาการอย่างที่เห็นนะครับหรือถ้าเกิดมันบีบเร็วเกินไปอย่างเงี้ยคือโดยทั่วไปถ้ามันบีบทั้ง
ทั้งหมดเนี่ยก็คือเลือดจะสามารถออกไปได้ถูกไหมครับแต่ถ้ามันบีบเร็วมากๆเนี่ยมันยังไม่ทำบีบหมดมันเป็นอย่างเงี้ยนะฮะบีบยังไม่หมดเลือดมันยังค้างอยู่ข้างในมันออกไปไม่ได้ดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้ไม่เพียงพอตามไปด้วยนะครับนั่นก็คือเหตุผลที่น่าจะเกิดจากหัวใจแต่มันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันคือหัวใจเนี่ยมันบีบเลือดออกไปไม่ได้เลยเพราะว่ามันมีการอุดกั้นนะครับอันเนี้ยเราจะเรียกว่าภาวะHOCM HOCM นะครับ Hypertrophic Obstructive Cardiomyopathy นะครับหรือมีการที่ไปอุดกั้นของทางเดินเลือดนะฮะดังนั้นในกรณีของน้องเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในภาวะนี้แหละคือมีการอุดกั้นของทางเดินเลือดออกจากหัวใจหรือมีการเต้นผิดปกติของหัวใจนะครับอย่างไรก็ตามการเต้นผิดปกติของหัวใจนั้นมันมีได้หลายสาเหตุเลยทีเดียวนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเรามีตัวช่องนำพวกไอออนต่างๆในหัวใจที่ปกติพวกนี้เราจะเรียกว่า ion channelopathy นะครับคือตัวที่นำเนี่ยมันผิดปกติไปก็อาจจะทำให้เกิดการนำกระแสไฟฟ้าที่มันผิดปกติก็ได้นะครับหรือมันมีทางเดินไฟฟ้าพิเศษซึ่งมันไม่ควรจะอยู่ตรงนั้นแต่มันดันไปอยู่ตรงนั้นเช่นโรคกลุ่มหนึ่งที่เราเรียกว่า Wolff-Parkinson-White syndrome นะฮะหรืออีกโรคหนึ่งที่เราเจอบ่อยๆในคนไทยนะครับก็จะมีโรคที่เราเรียกว่าโรคไหลตายนะไหลตายนี่ไม่ใช่ว่านอนหลับแล้วตายนะครับไหลตายเนี่ยมันเป็นโรคทางหัวใจชนิดหนึ่งซึ่งจะทำให้เกิดการเต้นผิดปกติของหัวใจขึ้นมาได้นะครับกลุ่มนี้เราจะเรียกว่า Brugada syndrome นะครับ Brugada syndrome มันก็มีหลากหลายแบบที่แยกย่อยออกไปนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้หัวใจมันเต้นผิดปกติได้อีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นโรคที่เรียกว่า catecholamine polymorphic ventricular tachycardia นะครับภาวะนี้เนี่ยก็คือถ้าร่างกายเราสร้างสารแคตาโคลามีนขึ้นมาเยอะๆเช่นพวกอะดรีนาลีนนอร์ดรีนาลีนซึ่งมันจะหลั่งออกมาเยอะในเวลาที่เราออกกำลังกายถูกไหมครับหรือเราตื่นเต้นตกใจนะครับแต่ว่าภาวะนี้เนี่ยหัวใจของคนไข้เนี่ยจะมีความไวมากต่อสารเหล่านี้ทำให้เกิดการเต้นผิดปกติได้นะครับแล้วก็นำไปสู่การเสียชีวิตนะฮะหรืออีกแบบหนึ่งซึ่งเราเจอในคนอายุน้อยได้เหมือนกันนะครับก็คือหัวใจห้องขวาเนี่ยมันมีความผิดปกตินะครับเราจะเรียกว่า arrhythmogenic right ventricular cardiomyopathy นะครับพวกนี้เนี่ยคือมันมีผนังของตัวห้องขวาด้านล่างผิดปกติแล้วมันก่อให้เกิดการเต้นผิดปกติของหัวใจขึ้นมาตรงนั้นนะครับนี่คือสาเหตุคร่าวๆที่เกิดจากหัวใจเต้นผิดปกติทีนี้ผมจะขอลองบอกนิดหนึ่งนะครับว่ามันเกิดอะไรหลังจากนั้นที่ถ้าเราลองคิดดูนะครับหัวใจของน้องเขาน่าจะเกิดการเต้นผิดปกติฉับพลันเลือดมันลงไปเลี้ยงสมองไม่ได้พอไปเลี้ยงสมองไม่ได้ปุ๊บคราวนี้มันก็จะมีอาการเกร็งกระตุกแบบที่เห็นในคลิปแล้วก็นำไปสู่การเสียชีวิตถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ตั้งแต่แรกนะครับโอกาสจะช่วยเหลือเนี่ยมันยากมากเลยนะครับเพราะว่าทุกๆนาทีที่ผ่านไปโดยที่สมองไม่ได้รับการมีเลือดไปเลี้ยงก็จะมีโอกาสรอดชีวิตน้อยลงตามไปด้วยนะครับดังนั้นกรณีนี้เนี่ยถ้าเราเจอใครเป็นแบบนั้นประการแรกเราต้องรีบเข้าไปประเมินก่อนนะครับประเมินแล้วต้องรีบทำ CPR โดยด่วนนะฮะทั่วไปเนี่ย CPR ในคนที่เราแนะนำถ้าเป็นบุคลากรทางการแพทย์เราก็จะประเมินการหายใจประเมินเรื่องของชีพจรก่อนแล้วก็ปั๊มหัวใจแต่กรณีแบบนี้เราเห็นแบบนั้นคือแทบจะบอกได้เลยว่าปั๊มหัวใจไปเลยไม่ต้องรอนะครับการปั๊มหัวใจเนี่ยมันจะเป็นการซื้อเวลาให้คนไข้นะครับคือการเอาเลือดไปเลี้ยงสมองให้เพียงพอแล้วระหว่างนั้นเราต้องรีบเอาไอ้เครื่อง AED หรือเครื่องกระตุกหัวใจมาทันทีเพราะว่าถ้าเกิดหัวใจยังเต้นผิดปกติอยู่ต่อให้เราปั๊มไปเนี่ยเมื่อไหร่ที่เราหยุดปั๊มปุ๊บเลือดก็ไปเลี้ยงไม่ได้นะครับแล้วเราจะปั๊มไปได้ตลอดที่ไหนล่ะครับมันจะต้องรีบเอาเครื่องมากระตุกหัวใจนะครับเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจเนี่ยมันเหมือนกับการกดปุ่มรีเซ็ตนะฮะเวลาหัวใจของเราเต้นผิดปกติมั่วๆอยู่เต้นแบบอย่างเงี้ยมั่วๆอยู่เรากดปุ่มรีเซ็ตโอเคพอรีเซ็ตปุ๊บมันจะนิ่งไปแป๊บนึงแล้วกลับมาเต้นเหมือนปกติใหม่นะครับนั่นก็คือเป็นหลักการทำงานของไอ้เครื่องกระตุกหัวใจซึ่งจะต้องรีบเอามาให้ทันนะครับกรณีของน้องคนนี้เนี่ยก็เป็นที่น่าเสียใจที่ว่าตอนแรกคนที่เข้าไปถึงนะครับคือเข้าไปช้านะฮะอาจจะด้วยเหตุผลอะไรสักอย่างนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเห็นว่าบอกว่าต้องรอจนกรรมการอนุญาตก่อนนี่ผมไม่รู้จริงเท็จประการใดนะครับแต่ว่าถ้าจริงนี่คงจะต้องรีบแก้กฎ
ข้อนี้โดยด่วนเพราะไม่ฉะนั้นอาจจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมาอีกก็ได้นะครับทีนี้ถ้าเข้าถึงตัวแล้วต้องรีบช่วย CPR โดยด่วนกรณีนี้ผมก็ไม่เห็น CPR จนกระทั่งมีการขนย้ายน้องเขาออกจากสนามด้วยเปลหามไประหว่างนั้นก็คือเลือดไม่ได้เลี้ยงสมองเลยนะครับเลือดไม่ได้เลี้ยงสมองในระหว่างนั้นเลยนะก็คือการช่วยเหลือผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะไม่เหมาะสมในกรณีต้องพูดตรงๆนะฮะถ้างานใหญ่ระดับนี้แล้วเนี่ยควรจะต้องมีแพทย์สนามที่เชี่ยวชาญหรืออย่างน้อยก็ต้องมีคนที่ช่วยเหลือชีวิตที่เชี่ยวชาญที่แบบเห็นอย่างนี้ปุ๊บเราต้องคิดไว้ก่อนว่ามันเกิดภาวะที่เลวร้ายที่สุดก็คือหัวใจหยุดเต้นไม่ใช่แค่เป็นลมเฉยๆเพราะว่านักกีฬาอยู่ๆเป็นลมไม่ใช่เรื่องที่เจอได้ง่ายๆแล้วอีกอย่างหนึ่งนักกีฬาเป็นลมก็ไม่ปกติแล้วครับถูกไหมนี่มันเลยพลาด 2-3 ชั้นเลยทีเดียวแล้วไอ้เครื่อง AED แถวนั้นก็ไม่มีหรือว่าไม่ได้หยิบมาอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็คงจะต้องฝากทางราชการที่นั่นเขาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะแก้ไขได้ยังไงบ้างนะฮะทีนี้มาถึงคำถามสำคัญกันดีกว่าแล้วเราจะป้องกันภาวะนี้ได้ยังไงนะแล้วใครต้องไปตรวจอะไรบ้างผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยนะครับว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยคนที่เล่นกีฬาจนถึงระดับแข่งขันนะฮะตั้งแต่ประมาณอายุ12ขึ้นไปควรจะมีการตรวจประเมินให้แน่ใจว่าคุณไม่มีไอ้โรคพวกนี้ซ่อนอยู่ในร่างกายนะครับแล้วเวลาตรวจประเมินเนี่ยเราตรวจอะไรบ้างข้อแรกเราจะมีการซักประวัติก่อนนะครับเช่นประวัติอะไรบ้างประวัติว่าเคยมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกมาก่อนโดยเฉพาะเมื่อเกี่ยวข้องกับการออกกำลังกายหรือการออกแรงเจ็บแน่นหน้าอกนะครับตรงเนี้ยใจสั่นมากๆเวลาออกกำลังกายหรือมันเหนื่อยมากผิดปกตินะฮะหรือมีอาการที่แบบแต่ก่อนไม่มีตอนนี้มันมีขึ้นมาแล้วคือเหนื่อยมากกว่าปกติหรือเหมือนจะเป็นลมหรือบางทีเป็นลมไปเลยหมดสติไปเลยนะครับถ้ามีประวัติพวกนี้เราต้องระวังแล้วว่ามันมีอะไรแบบนี้ซ่อนอยู่ในร่างกายด้วยหรือเปล่าประวัติที่ในครอบครัวเคยมีคนเป็นโรคหัวใจนะครับโดยเฉพาะถ้ามีโรคหัวใจอายุต่ำกว่า50ปีนะครับยิ่งมีประวัติโรคหัวใจอายุน้อยเท่าไหร่ในครอบครัวยิ่งต้องระวังโรคพวกนั้นมากขึ้นเพราะว่ามันสามารถถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์ได้นะครับเช่นถ้าเกิดว่าคุณมีคนในครอบครัวอายุต่ำกว่า35เลยนะฮะเป็นหัวใจเต้นผิดปกติอันเนี้ยคุณต้องรีบตรวจพิเศษในกรณีนั้นเลยนะครับหรือคนที่มีประวัติว่าในครอบครัวเนี่ยมีการอยู่ชักโดยไม่รู้สาเหตุอย่างเงี้ยอายุน้อยๆอย่างเงี้ยชักนะพวกนี้เราก็ต้องหาเหตุผลเหมือนกันว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเราสกรีนถามประวัติคร่าวๆไม่มีประวัติพวกนี้ใช่ไหมหรือมีเราก็ต้องมาดูเป็นรายๆไปตรวจร่างกายนะครับตรงนี้ก็สำคัญละนะครับเราจะมีการดูภายนอกถ้าดูภายนอกเนี่ยมันจะมีโรคหนึ่งเราเรียกว่ามาแฟนซินโดรมภาวะนี้ก็อาจจะทำให้มีการเสียชีวิตได้นะครับเพราะว่ามันมีความผิดปกติของหัวใจได้บ้างมาแฟนซินโดรมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ผอมสูงนะครับนิ้วเนี่ยเขาจะยาวมากเลยยาวนิ้วแบบยาวๆเลยยาวแบบยาวมากๆเราเห็นแล้วเราจะเหมือนขาแมงมุมนะครับเราจะเรียกภาวะนี้ว่า arachnodactyly นะครับคือนิ้วมันเหมือน arachnid ก็คือพวกแมงมุมนะฮะอย่างมันจะทดสอบได้ยังไงคือถ้าผมเอาแขนของผมมาอย่างเงี้ยแล้วผมเอานิ้วก้อยกับนิ้วโป้งมามันจะกำได้ไม่รอบใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เป็นโรคมาแฟนเนี่ยนิ้วเขาจะยาวมากจนถึงขั้นเขาทำแบบนี้แล้วนิ้วเขาสามารถที่จะมาซ้อนกันอย่างนี้ได้เลยนะครับแต่ผมมันทำไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เป็นนะฮะอันนี้ที่เราเจอถ้าเราดูในช่องปากเขาเนี่ยไอตัวเพดานปากเขาจะสูงขึ้นไปเยอะเลยอันนี้เราจะเรียกว่า high arch palate นะครับมีภาวะสายตาสั้นได้นะครับมีภาวะเลนส์ตามีปัญหาได้นะฮะแล้วก็คนพวกนี้เวลาที่เราจะให้เขากางแขนออกนะครับแขนของเขาเนี่ยโดยทั่วไปแขนระยะระหว่างปลายนิ้วทั้งสองข้างนะครับเมื่อวัดแล้วมันจะเท่ากับส่วนสูงของเราพอดีนะครับแต่ในคนที่เป็นมาแฟนเนี่ยมันจะยาวมากกว่าส่วนสูงของเขานะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับนี่คือการตรวจร่างกายภายนอกนะตรวจถัดมาก็คือต้องมีการวัดความดันละวัดความดันเนี่ยเราจะดูว่ามีโรคความดันสูงซ่อนอยู่ในร่างกายหรือเปล่าเพราะว่าเด็กไม่ควรจะเป็นความดันสูงถ้าตรวจเจอความดันสูงตั้งแต่อายุ12อันนี้แปลว่ามันต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างแล้วนะครับคลำชีพจรแขนเมื่อเทียบกับขานะครับดูซิว่าชีพจรแรงเท่ากันหรือเปล่าเพราะว่ามันจะมีโรคบางโรคมันแรงไม่เท่ากันเช่นโรคที่เส้นเลือดใหญ่ของหัวใจเนี่ยมันมีการตีบไปเราเรียกว่า coarctation of aorta นะครับ aorta ก็คือเป็นเส้นเลือดแดงใหญ่ที่มันออกมาจากหัวใจถ้ามันมีการตีบเนี่ยก็
ถ้าวัดที่แขนเนี่ยชีพจรมันก็แรงดีนะเพราะมันออกมาแต่ว่าพอถัดจากจุดตีบไปเนี่ยชีพจรมันก็ต้องเบาลงถูกไหมครับดังนั้นเราทำชีพจรที่ขาเนี่ยมันก็จะเบาลงถ้าเราวัดความดันเนี่ยเผลอๆความดันที่แขนมันสูงกว่าความดันที่ขาด้วยนะครับในกรณีของโรคที่มันมีการอุดกั้นของตัวหลอดเลือดพวกนี้นะฮะต่อมาเขาก็จะฟังหัวใจดูซิว่ามีเสียงหัวใจที่มันผิดปกตินะครับบอกว่ามีลิ้นหัวใจมันรั่วหรือมันตีบอะไรไหมนะครับแล้วก็ภาวะโฮคัมเมื่อตะกี้นะครับซึ่งเจอเยอะในคนที่แบบเป็นนักกีฬาแล้วเสียชีวิตนะคือ hypertrophic obstructive cardiomyopathy ตัวนี้คือไอตัวห้องล่างซ้ายของหัวใจเนี่ยมันมีการอุดกั้นจากผนังหัวใจที่มันหนามากจนเกินไปนะครับภาวะเนี้ยถ้าเราตรวจร่างกายดีๆเราอาจจะสามารถบอกได้นะครับวิธีในการตรวจเนี่ยคือเราจะให้คนไข้เบ่งนะครับหายใจเข้าลึกปิดปากปิดจมูกแล้วเบ่งเหมือนเบ่งอึเลยนะเบ่งมากที่สุดแล้วเราก็ฟังหัวใจในขณะนั้นไปด้วยนะครับมันจะได้ยินเสียงฟู่ของหัวใจเนี่ยหรือที่เราเรียกว่าเสียงเมอร์เมอร์เนี่ยดังขึ้นนะครับในภาวะตัวโฮคัมนะครับเราสามารถตรวจได้คร่าวๆแบบนี้นะนั้นพวกนี้ก็คือการตรวจร่างกายโดยคร่าวๆที่หมอเขาจะดูแต่นอกนั้นก็อาจจะไม่มีอาจจะต้องมีการตรวจอะไรที่แล้วแต่สิ่งที่เขาสงสัยเพิ่มเติมนะฮะผ่านจากนี้เนี่ยก็อาจจะมีการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจซึ่งจริงๆแล้วคลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ยมันบอกอะไรได้หลายอย่างเลยนะครับเช่นอาจจะมีเหตุผลที่ทำให้คนนั้นมีโอกาสเกิดการเต้นของหัวใจผิดปกติได้นะครับเช่นโรคบรูกาดาเมื่อกี้ก็สามารถเห็นได้โรควูฟพาร์กินสันไวท์ก็เห็นได้โรคโฮคัมก็สามารถเห็นได้เหมือนกันโรค arrhythmogenic right ventricular cardiomyopathy ก็เห็นได้นอกจากนี้ยังมีโรคแปลกๆเช่นโรคlong QC syndrome short QC syndrome สามารถที่จะมองเห็นได้ด้วยการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือ EKG นี่แหละครับแล้วทีนี้ถ้ามันยังไม่สะใจนะครับหรือว่ายังมีความสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยเขาก็จะต้องไปทำการตรวจอัลตราซาวด์ของหัวใจหรือที่เราเรียกว่า echocardiogram เพื่อที่จะดูว่ามันมีลักษณะอะไรที่บ่งบอกว่ามันมีปัญหาอะไรไหมนะครับดังนั้นตรงนี้ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยก็อยากจะให้เราเข้าใจด้วยนะครับแล้วก็เรื่องเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยผมว่าหลายๆคนอาจจะเห็นข่าวบ่อยขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้โซเชียลมีเดียมันรวดเร็วมากนะครับใครเป็นอะไรที่ไหนเนี่ยก็จะรู้นะครับอย่างสมัยก่อนนะรู้สึกผมจำได้มีในฟุตบอลคุณคริสเตียน อีเริกเซนใช่ไหมครับที่อยู่ๆก็หัวใจหยุดเต้นในสนามฟุตบอลเลยแต่ว่าทำการใช้เครื่อง AED กระตุกหัวใจกลับมาได้ทันท่วงทีนะครับนั่นคือเขาเร็วมากเลยครับสามารถช่วยได้นะฮะแต่ในกรณีของน้องคนนี้เขาเท่าที่ผมดูนะผมต้องบอกว่าล่าช้ามากๆกว่าจะได้รับการช่วยเหลืออย่างนั้นโอกาสรอดเนี่ยมันน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับเช่นถ้าแบบคุณนาที2นาทีแล้วคุณไม่ปั๊มหัวใจไม่ทำอะไรเลยเนี่ยสมองมันขาดเลือดมันก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับแล้วที่สำคัญคือถ้าสมองขาดเลือดในขณะที่คุณออกกำลังกายเนี่ยยิ่งแย่ใหญ่เหตุผลเพราะว่าในขณะที่คุณออกกำลังกายเนี่ยมันมีการใช้พลังงานมากเลยถูกไหมฮะสมองเราใช้พลังงานมากเต็มที่เลยถ้าสมองใช้พลังงานมากแล้วอยู่ๆพลังงานมันหายไปทันทีเพราะว่าเลือดมันไม่มาเลี้ยงเนี่ยโอกาสที่สมองมันจะเสียเนี่ยมันจะสูงกว่าคนที่ไม่ได้ทำอะไรในตอนนั้นนะฮะนั่นแหละครับโอเควันนี้ผมก็ขอวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับนักแบดชาวจีนคนนี้ด้วยนะครับเสียใจกับครอบครัวแล้วก็แฟนๆของนักแบดด้วยนะฮะผมคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาที่หัวใจน่าจะมีเรื่องของการเต้นผิดปกติของหัวใจด้วยสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งที่เมื่อกี้เล่าไปนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าน้องเขาเคยตรวจเรื่องพวกนี้หรือเปล่าแต่ผมมองว่าถ้าเรามีลูกมีหลานคนไหนก็แล้วแต่ที่เราจะให้แข่งกีฬาแบบจริงจังเลยนะฮะส่วนใหญ่สักประมาณอายุ12เนี่ยควรจะต้องมีการตรวจประเมินเรื่องของประวัติตรวจร่างกายแล้วก็อาจจะต้องมีการตรวจอย่างอื่นเพิ่มเติมเช่นตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือการตรวจ echocardiogram แล้วแต่ที่คุณหมอเขาจะประเมินนะครับอันนี้อาจจะต้องหาคุณหมอทางด้านของหัวใจให้เขาประเมินนะต่างประเทศเราจะมีศาสตร์ทางด้านนี้โดยเฉพาะนะเป็น sport medicine ที่เขาดูเรื่องของหัวใจโดยเฉพาะนะครับเขาก็จะสามารถประเมินได้แต่ที่ประเทศไทยเท่าที่ผมเห็นนะก็อาจจะต้องเป็นหมอหัวใจที่เป็นคนประเมินแต่ทีนี้ถ้าเป็นหมอหัวใจที่เขาอาจจะไม่ค่อยได้ดูเรื่องพวกนี้เท่าไหร่เนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญชำนาญการขนาดคนที่มาทางนี้โดยเฉพาะแล้วก็ของประเทศไทยเนี่ย sport medicine เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะฮะ
มักจะเน้นไปในแง่ของการบาดเจ็บจากการกีฬาซะมากกว่าไม่ได้เน้นไปเรื่องของหัวใจนะแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหลักสูตรเขามีการเปลี่ยนแปลงให้ดูแลคนเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าสมัยผมเรียนเนี่ยมันยังเน้นเรื่องของการบาดเจ็บทางการกีฬาอยู่ยังไม่ได้เน้นเรื่องของหัวใจขนาดนั้นนะครับแต่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะผมจบมานานแล้วเหมือนกันนะฮะโอเคยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับถ้ามีลูกมีหลานคนไหนออกกำลังกายขนาดนั้นนะครับไปตรวจร่างกายให้แน่ใจดีกว่านะครับจะได้มั่นใจถ้ามีปัญหาก็จะได้แก้ไขทันนะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ